สำหรับคืนนี้นะคะหมูอ้วนก็จะพาทุกคนไปตรวจแปลงผักกันค่ะว่ากลางคืนเนี่ยมีแมลงหรือหนอนเนี่ยมารบกวนน้องผักไหมไปตรวจกันเลยค่ะและนี่ก็เป็นแปลงผักนะคะอันนี้กรีนโอ๊กของกรีนคอร์สของหมูอ้วนนะคะน้องกำลังโตเลยหมูอ้วนตรวจแล้วนะคะไม่เจอแมลงเลยนะคะนี่ก็เป็นสลัดแก้วกับกรีนโอ๊กนะคะแล้วด้านนี้ก็เป็นกรีนคอร์สเซตนี้นะคะอีก10 วันหมูอ้วนก็จะได้เวลาตัดนะคะเดี๋ยวเราก็จะพามาดูเลดโอ๊กด้วยนะคะเลดโอ๊กของหมูอ้วนอีก5 วันจะได้ตัดแล้วทุกคนน้องต้นอวบต้นใหญ่มากยามค่ำคืนนะคะแล้วก็สลัดแก้วนะคะ มองไม่เห็น เอามาไม่เห็นแล้วเหรอ